สวัสดีค่ะนะคะพบกับคุณครูสมฤทัยไทยศรีนินนะคะกับวิชาวิทยาศาสตร์เช่นเคยนะคะวันนี้นะคะก็จะมาสอนวิชาวิทยาศาสตร์นะคะในหน่วยที่1กันเลยนะคะก็คือการเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวค่ะทีนี้ไปดูกันนะคะว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกันนะคะไปเลย let's go นะคะวันนี้เราจะเรียนเรื่องทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ในเรื่องของการสังเกตนะคะซึ่งแน่นอนค่ะทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะเป็นสิ่งจำเป็นนะคะสำหรับการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์นั่นเองนะคะเรียนไปเพื่ออะไรเรียนไปเพื่อช่วยให้เราเนี่ยมีความรู้นะคะได้อย่างเป็นระบบนะคะและมีความถูกต้องนะคะซึ่งทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์แบ่งออกเป็น2ขั้นนะคะแล้วก็14ขั้นตอนแต่วันนี้เอามาเพียงแค่1ขั้นตอนนะคะ1ทักษะนะคะเป็นขั้นทักษะพื้นฐานนะคะสำหรับเด็กที่จะต้องเรียนรู้ในวิชาวิทยาศาสตร์นี้นะคะเรามาดูนะคะว่าเราเรียนทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ในเรื่องของการสังเกตเนี่ยเราจะได้อะไรนะคะแน่นอนนะคะได้อะไรคะเราจะได้ในเรื่องของการอธิบายในเรื่องของการสังเกตได้นะคะเราจะจำแนกการสังเกตได้นั่นเองนะคะแล้วก็จะได้เป็นคนช่างสังเกตมากยิ่งขึ้นนะคะทำงานสมองเราก็จะทำงานอย่างเป็นระบบนั่นเองค่ะนะคะเดี๋ยวเราจะไปต่อกันเลยนะคะโอเคทีนี้ก่อนอื่นเลยนะคะเราจะมาเริ่มนะคะเล่นเกมจับผิดนั่นเองนะคะครูนะคะจะให้นักเรียนเนี่ยลองจับผิดภาพนะคะระหว่างภาพทางด้านซ้ายมือกับขวามือนั่นเองนะคะโดยมีอะไรนะคะโดยที่ให้นักเรียนจับผิดภาพนะคะพร้อมบอกครูมานะคะว่ามีตรงไหนบ้างนะคะเดี๋ยวลองมาเริ่มกันเลยเนาะมีใครหาได้บ้างแล้วไหมคะมองไปปุ๊บแล้วหาได้เลยมีไหมเอ่ยนะคะซึ่งตอนนี้ครูเห็นแล้วนะคะมีตรงไหนคะมีตรงตานะคะมีตรงไหนอีกหางเห็นไหมคะหางฝั่งซ้ายเป็นสีขาวนะคะฝั่งขวามือครูเป็นสีเหลืองนั่นเองนะคะมีอะไรอีกไหมคะก็คือตรงขานั่นเองนะคะขาฝั่งซ้ายจะยื่นยาวออกมานะคะแล้วก็ขาฝั่งขวาเราเนี่ยจะทำไมคะสั้นลงไปนะคะหมดยังเอ่ยหมดหรือยังคะยังไม่หมดนะคะยังมีอะไรอีกต้นไม้นั่นเองนะคะต้นไม้นะคะฝั่งซ้ายมือมี4ต้นฝั่งขวามือมี5ต้นนั่นเองนะคะนักเรียนคิดว่าเราจะผิดภาพกันหมดอย่างคะสรุปเราจะผิดได้ภาพกี่ตำแหน่งคะแล้วก็ฝั่งซ้ายมีไม่มีเครื่องหมายกระบาดกับเครื่องหมายคำถามนั่นเองนะคะรวมแล้วเป็น5แห่งนะคะก็คือตาขาต้นไม้แล้วก็เครื่องหมายกระบาดกับเครื่องหมายคำถามนั่นเองค่ะรวมแล้วเป็น5ที่นะคะทีนี้เราไปต่อกันเลยค่ะเห็นไหมคะเด็กๆได้ฝึกทักษะเบื้องต้นแล้วก็คือการสังเกตโดยใช้อะไรเอ่ยตาเรานั่นเองนะคะเรามาดูกันค่ะทักษะการสังเกตนะคะเป็นทักษะที่ต้องใช้ประสาทสัมผัสทั้ง5อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้หรือเราจะเอาหลายๆอย่างมาใช้ในการค้นหาข้อมูลก็ได้นั่นเองนะคะ
ประสาทสัมผัสทั้ง5เรามีอะไรบ้างก็ได้แก่ตาหูจมูกลิ้นและก็ผิวกายค่ะโดยเพื่อค้นหาและบอกรายละเอียดของสิ่งของต่างๆที่เราจะสังเกตนั่นเองโดยคนที่ใช้ทักษะสังเกตห้ามลงความเห็นเด็ดขาดนะคะไปดูทักษะการสังเกตอันแรกเลยค่ะคือตานะคะตาเรานี่ภาษาอังกฤษคือ eye นะคะตาคือ eye นะคะใช้ในการมองเห็นนะคะมองไปปุ๊บเราสามารถรับรู้ได้เลยนะคะเราสามารถแยกออกได้เลยนั่นเองนะคะวงกลมนะคะสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะสี่เหลี่ยมนะคะวงกลมนะคะสีแดงสีดำสีขาวเป็นต้นนะคะใช้ตาในการมองเห็นต่อมาก็คือหูเราใช้หูในการทำไมคะฟังเสียงนะคะเราใช้หูในการฟังเสียงนะคะภาษาอังกฤษคือ ear ear นะคะเราใช้หูในการฟังเสียงนะคะฟังเสียงแยกเสียงไม่ว่าจะเป็นเสียงสัตว์นะคะต่อให้เป็นสัตว์ชนิดเดียวกันก็คือจำพวกนกใช่ไหมคะแต่เขาจะมีเสียงเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะคะก็คือนกกาก็จะร้องก้าก้าก้าใช่ไหมคะนกขุนทองนกอะไรเขาก็จะร้องแตกต่างกันไปนะคะเสียงนกแล้วแต่นะคะชนิดของเขานั่นเองนะคะต่อมาจมูกจมูกนะคะก็คือภาษาอังกฤษก็คือ nose nose นะคะ nose ก็คือจมูกนั่นเองนะคะจมูกมีหน้าที่ในการทำอะไรคะนักเรียนมีหน้าที่ในการดมกลิ่นนะคะตอนนี้ช่วงสถานการณ์โควิดนะคะหรือเราเรียกกันว่าโคโรนาไวรัส -19 นะคะนักเรียนคนใดยังมีจมูกที่ได้กลิ่นอยู่นะคะก็โอเคเนาะสำหรับใครที่จมูกไม่ได้กลิ่นค่ะก็พยายามหาสมุนไพรหรือหาอะไรลองดูนะคะเพราะว่าบางทีก็อาจจะเป็นหวัดเนาะอาจจะไม่ได้เป็นอะไรมากนะคะก็ลองดูแล้วกันเนาะจมูกมีหน้าที่ในการดมกลิ่นแน่นอนนะคะดมกลิ่นนะคะแยกกลิ่นเราใช้ประสาทสัมผัสในการที่จมูกนะคะกลิ่นนะคะดมนะคะกลิ่นเหม็นกลิ่นหอมนะคะกลิ่นฉุนกลิ่นอะไรต่างๆก็ว่ากันไปใช่ไหมคะต่อมาค่ะต่อมาก็เป็นประสาทสัมผัสที่4-5นะคะก็คือลิ้นนะคะภาษาอังกฤษคือ tongue นะคะภาษาอังกฤษลิ้นในการรับรสนั่นเองนะคะมนุษย์เราเนี่ยจะมีลิ้นในการรับรสก็คือเปรี้ยวเค็มหวานแล้วก็เผ็ดนะคะเปรี้ยวเค็มหวานเผ็ดนะคะโดยลิ้นของเราเนี่ยจะมีต่อมต่อมในการรับรสนะคะเพื่อรับรสนั่นเองนะคะและก็ประสาทสัมผัสสุดท้ายเลยคืออันที่5ก็คือผิวสัมผัสหรือผิวกายนะคะโดยครูใช้รูปมือก็คือ hand นะคะโดยใช้รูปมือก็คือ hand นั่นเองนะคะโดยการสัมผัสอาจจะใช้จับแตะสิ่งของต่างๆหรือว่าสิ่งของต่างๆเนี่ยมาโดนผิวหนังเรานั่นเองนะคะว่ามีลักษณะเป็นยังไงนิ่มยืดหยุ่นแข็งขรุขระผิวขรุขระผิวเรียบเราก็จะใช้อวัยวะผิวกายเป็นต้นนะคะทีนี้ครูจะทบทวนอีกรอบนึงนะคะก็คือว่าอะไรคะนักเรียนทักษะการสังเกตนะคะเป็นทักษะอย่างแรกที่นักวิทยาศาสตร์ต้องมีนะคะก็คือใช้ประสาทสัมผัสทั้ง5นะคะใช้ประสาทสัมผัสทั้ง5นะคะมีอะไรบ้างได้แก่ตาหูจมูกลิ้นและผิวกายนะคะ5ทักษะนี้ในทักษะการสังเกตนะคะโดยครูก็จะมี
คลิปนะคะให้นักเรียนได้เข้ารับชมนะคะมาดูกันเลยเป็นนะคะนักเรียนก็เข้าไปรับชมได้เลยนะคะครูฝังคลิปไว้ให้นะคะก็จบนะคะสำหรับการเรียนออนไลน์นี้นะคะสำหรับนักเรียนที่เรียนไปแล้วนะคะก็พยายามนะคะเก็บความรู้นะคะตรงนี้ไว้นะคะเอาไปใช้ในการสังเกตนะคะหรือเราจะได้เป็นเด็กนะคะที่เป็นนักวิทยาศาสตร์ในอนาคตก็ได้นะคะเราเอาหลักการนี้ไปใช้ได้เลยนะคะบ๊ายบายแล้วพบกันใหม่นะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ